อ้นี่เจียวขมๆพี่น้องมื้อนี้โอ้ยฮ้อนๆเลยพี่น้องเอาได้กระเทียมท่วนมาแก้มพร้อมมื้อนี้สั่งซอยจุพี่น้องเสือห้องไห้นะครับสูตรสดคือเก่าล่ะแต่ว่ามื้อนี้แจ่วบ่เผ็ดปานใดนะเข้ามาแก้มบักพริกกันพี่น้องมื้อนี้อู้ข้าวฮ้อนๆโอ้พี่น้องเอ้ยอื้อหือ